ได้เลย ไม่ได้หอบนะ หายใจดังเท่านั้นเองอากาศมันสูงจะหายใจลำบากค่ะต้องฝึกมาไม่ใช่คนนู้นเขาเห่าแม่ไม่ได้เห่าตอนนู้นก็แม่ไม่ได้เห่าคนอื่นเสียงนี่เสียงมันดังถึงแม่เฉยเห็นไหมคะเกาะเล็กกลางทะเลตรงนั้นนะคะที่อยู่ตรงกลางเนี่ยตามประวัติเล่าว่าตอนที่ญี่ปุ่นมีสงครามรบกันน่าจะไปดูข้างล่างมีแม่กับลูกเนี่ยได้หนีมาถึงทะเลสาบมาชูแต่ลูกหายไปแม่ก็นั่งรอลูกจนตอนจบกลายเป็นเกาะอยู่ตรงกลางทะเลสาบมาชูก็ยังคงรออยู่ค่ะวันไหนที่เธอร้องไห้ก็จะมีหมอกอยู่เต็มแต่วันนี้เธอสดใสอะค่ะเธอมากับลูกชายเธออยู่เนี่ยลูกชายและลูกสาวซ้ายขวาเป็นไม้เท้าเดินได้เพราะฉะนั้นเธอสดใสค่ะมาชูก็เลยสว่างกระจ่างแจ้ง